เมนูวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่มีชื่อว่าพีชลาเต้ครับฟังชื่ออาจจะเหมือนแปลกไม่เคยได้ยินนะครับแต่เมนูนี้เป็นเมนูที่ป๊อปปูล่ามากเพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยครับเขานิยมทานพีชมากๆเลยนะครับวันนี้เมนูพีชลาเต้ก็ทำง่ายแสนง่ายครับเรามีตัวช่วยครับกับไซรัปพอมน่านะครับทั้ง2รสชาติพีชและสตรอเบอรี่ครับและเราใช้เป็นตัวเจลลี่พีชครับตัวนี้จะช่วยในการทำให้พีชลาเต้เราอร่อยละมุนละไมยิ่งขึ้นครับรวมถึงพีชในน้ำเชื่อมครับซึ่งเอาไว้ตกแต่งเครื่องดื่มครับให้น่าทานยิ่งขึ้นนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มเมนูนี้กันเลยครับขั้นตอนแรกครับเราก็เอาเยลลี่พีชนะครับใส่ลงไปในแก้วเครื่องดื่มเลยครับซึ่งผมทำการหั่นเอาไว้แล้วนะครับให้เป็นลักษณะเหมือนลูกเต๋านะครับใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเยลลี่พีชนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเตรียมส่วนผสมของนมครับซึ่งแน่นอนคำว่าลาเต้ก็คือนมสดนะครับใช้นมพัชไลท์150 ml ครับ150นะครับใช้ไซรัปพีชพอมน่าครับ28 ml หรือว่า4ปั๊มนะครับความหวานเนี่ยมันจะไม่หวานมากนะครับมันจะหวานแบบจากตัวไซรัปเล็กน้อยครับซึ่งรสชาติแบบพอมน่าเนี่ยจะออกแนวแบบเกาหลีครับฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้แบบว่ารสชาติแบบเฟเวอร์ชัดจนเกินไปนะครับแต่ว่าจะมีความแบบพีชอ่อนๆละมุนนะครับทานง่ายแล้วก็ใส่ไซรัปตัวสตรอเบอรี่นะครับ4 ml หรือว่าครึ่งปั๊มนั่นเองนี่สีที่ได้เนาะจะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยครับสีพีชเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะใช้แก้วนี้แหละใส่น้ำแข็งลงไปนะครับให้เต็มแก้วแล้วเราก็เทเมนูนมพีชลาเต้นะครับลงไปเลยว้าวดูสิน่าทานมากนะครับหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใช้เป็นผลไม้นะครับพีชในน้ำเชื่อมซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะหั่นสไลด์ก็ได้นะครับโอเคอันนี้ขออนุญาตนะครับผมล้างมือแล้วนะนี่ครับตกแต่งด้วยพีชสไลด์ครับแล้วก็ปักด้วยใบพาสเลย์หรือโรสแมรี่หรือใบสะระแหน่ก็ได้ครับซึ่งก็จะได้เมนูที่แบบว่านุ่มละมุนเกาหลีพาสเทลแบบนี้นะครับอมจะมารีวิวครับให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้กันละมุนมากคือแบบดีมากนะครับแล้วก็มีเท็กเจอร์ของตัวเยลลี่เนี่ยยิ่งทำให้เครื่องดื่มนี้ละมุนมากแล้วจริงๆนะหน้าตามันดูดีนะสีมันได้รู้สึกมีเลเยอร์มีท็อปปิ้งผมว่าโอเคมากซึ่งเมนูนี้เนี่ยหากินยากในเมืองไทยมากนะครับผมเชื่อว่าร้านไหนเอาไปทำนะบาริสต้าจะเพิ่มความโอป้าขึ้นอีก 50% และรับรองว่าเมนูนี้เสิร์ฟไปสาวๆกรี๊ดแน่นอนครับ